ไปไหนครับหลวงพี่แบงค์เลยสาบอยู่มองไหนทุ่งกุลาร้องไห้ทุ่งกุลาร้องไห้เมื่อกี้แม่พี่ยันพูดว่าอะไรไปแจ็คแปลเลยมึงแปลได้มึงแปลกันเขาว่าอะไรเมื่อกี้จำไม่ได้ดูตรงไหนว่าทางหลักวะออกไหนน่ะชลบุรีนี่จังหวัดฮะสุรินทร์แล้วมันเร็วจังวะไว้ด้วยอันนี้เหมือนที่ดูในเว็บมาเลยวะอยู่ที่ไหนครับอยู่อะไรวะกุลาต้องหากุลาทะเลกุ้งไทยคลาในกุ้งทุ่งกุลาร้องไห้มั่วแหละกูว่าทุ่งกุลาร้องไห้บ้านไทยคลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดอะไรจังหวัดที่กุ้งจังหวัดขี่ผ่านเลยกุ้งว่าของไอ้ลูกจับกินได้หมดเป็นไงครับบรรยากาศค่าเช่าแพเท่าไหร่600กินได้กี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงที่600 3 ชั่วโมงเมื่อคืนไอ้แบงค์ไป10 นาทีเอง600อ่ะเอาเถอะเลยเขาพาไปไหนวะมาแพ้เขาเลยไม่มีแก้วขอแก้วเลยเท่าไหร่น้องแก้วไม่บอกไม่ถามน้องเท่าไหร่น้องเยียบปี้แบงค์แบบนี้ป่ะเมื่อคืนแบบนี้ป่ะอะไรเมื่อคืนก็ไม่มีหรอกนี่ฮะเฮ้ยก้นลายป่ะท้องลายป่ะฮะพี่มดท้องลายป่ะท้องลายท้องไม่ลายอ่ะมึงปิดไฟไงมึงไม่รู้มึงปิดไฟไงโอ้ยได้ที่ได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่แพร่แพร่อะไรแพร่อะไรทุกคนแพร่วิชุดานะครับมาตรฐานโลกแน่นอนแต่มันดูจากทรงแล้วทำไมมันเอียงมาฝั่งนี้วะฮะ
น้ำหนักเกินเมื่อวานเนี่ย เกินครับน้ำหนัก30ครับผม พี่ยันทำไมไม่ลงครับสรุปไม่ลงทำไมไม่ลง รอ รออะไร รอเรือรอเรือ รอเรือบ้าเลยรอเรือเนี่ย มาเทียบเลย เย็นปะพี่ยันเย็นเปล่า เย็นเท่าไรวะใครนี่แหละหนิงอ่ะเกลียดคุยมึงเกลียดคุยเล่นน้ำอยู่ใครวะเป็นหนูหัวใหญ่ตรงนั้นแหละ ไม่ลงเลยเหรอ เอาเลยครับติดตามไป เดี๋ยวตามไปสักครู่ ถ้าคุยจะตามไปเดี๋ยวเพิ่มแอลกอฮอล์ให้ร่างกายก่อน ร่างกายต้องการความอบอุ่น ร่างกายต้องการความ อย่างเช่น เฮ้ยหนิงมัน อย่างเช่นแฟนนู้นเปล่าแบงค์มึงเล่าให้ฟังนี่เมื่อคืนไปไหนมาเล่าดิ ไหน ไม่ยอมรับความจริงกับเราอ่ะ พอรถเก๋งมาแล้วแหละมา ทำไมวะ ขาวแล้วแหละ ทำไมวะ ฝุ่นอย่างที่อ่ะหน่อยมางานก่อนอ๋อเปล่ามันใช้กี่นั่งเอง12 ทำวีพีแล้วนะทำวีพีแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ผมอ้างเกินไปกลับ มึงไปกลับที่ทามันด้วย มาแทนนี้จะจบแล้ว มึงมีค่าจ้างด้วยค่าจ้างขับด้วยนี่เก็ตเรา ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลสาบกุ้งกุลาร้องไห้ ใช่ ทีนี้เราจะทดสอบตัวกล้อง ตัวนี้ครับผม กล้องของโกโปรนะครับว่าที่เขาว่ากันน้ำได้ 4 เมตร มาดูเรื่องของคูลิตี้นะครับว่า ระหว่างบนบกกับในน้ำมันจะชัดขนาดไหนนะครับ ครับ ลองเลยครับ รอเลยครับ อย่าลืมด้วยเหรียญบาทเหรียญบาท เหรียญบาทด้วยใช่ไหม นี่เลยเลี้ยนบาทเนี่ย ไม่ลืม มันอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้ว่ะ ตรงหลอด โยนไกลเหลือเกิ ตลอด น เช้า น้ำก็ใสระดับหนึ่งนะครับ ครับผม ทีนี้เราจะมาดูว่ามันจะขนาดไหนลงเลยครับนั่นแหละเหรียญบาทอะ เอาใหม่นะครับเริ่มใหม่นะครับเมื่อกี้คุณทำอะไรเนี่ยฮะ หาไม่เจอนะเดี๋ยวนั้นน่ะเหรียญนั้นมันไกลเกินครับผมมันไกลเกินตรงนู้นน่ะ สภาพน้ำเป็นไงครับลองเอากล้องไปในน้ำนี่มันภาพเป็นไง เพราะว่าน้ำก็ใสครับผม น้ำใส น้ำใสเห็นหอยครับ ฮะ เห็นหอยครับ ฮะ เหรียญบาทให้เปล่าจะตั้งผมหน่อยไหม น้อยมันเป็นยังไงในน้ำมันเป็นยังไงน้อยข้างล่างมันมีขวดมีหินไหมหรือว่า ข้างล่างมันเป็นดินอย่างเดียวเลยใช่ป่ะ ดิน ดินแบบเป็นดินเหมือนดินเหนียวปนดินทรายอ่ะ อืม ข้างล่างมันจะเป็นดินทรายนะครับ เดี๋ยวได้กำขึ้นมาให้ดูใหม่อีกรอบ ลองดำไหม เอาละ เราลองดำไปก่อนเราดำเอาขึ้นมาดูคุณคิดว่าที่เพื่อนคุณดำลงไปเนี่ยประมาณกี่เมตรครับ เอาเรื่องกี่เราเล่นครับผม เรื่องจริงเลย ร้อยหน่อยเมตรป่าครับผมดินแบบเนี้ย ไหน เดี๋ยวนะ นะครับ นี่นะครับ อะไรคุยทำอะไร ถ่ายไลฟ์ก่อนดิ ไลฟ์กล้องดูกล้องครับกล้อง อะไร ทดลองกล้องครับ ลองกล้อง ครับ ลองจะลองไหม ลองครับ คุณคุณอยากจะลองลงไปไหม ไม่เอาไม่เอาครับหนาวครับ ตรงนี้มันลึกนะชอบตรงเนี้ย หนึ่ง ตรงนู้นอ่ะ
มันไกลมึงเห็นนะมึงเล่นไม่เห็นมึงไม่เอามาเลยเล่นว่ามันอยู่ไกลกว่านี่ไงเอานะครับเอานะครับ1 2 3อะไรให้มันจบไปสิมึงนับทำไมสรุปแล้วคุณเปิดกล้องยังเนี่ยเปิดแล้วครับเปิดแล้วนะครับ3 นาทีแล้วครับผมมึงจะส่องถามกูทำไมเนี่ยมึงก็ส่องไปชังในน้ำดิเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบนะครับว่าระดับน้ำ3 เมตรตัวกล้องคุณภาพของภาพมันจะขนาดไหนนะครับลองเลยครับเรียบร้อยเป็นศพแน่กูว่าไม่ได้คุณจะรีบขึ้นมาทำไมเนี่ยไปแจ๊คไม่ได้บรรยากาศเป็นไงครับชิวๆแน่นอนพวกยอดเรื่องนอนหรือเปล่าหรือมึงเรื่องอะไรมึงเอาดีๆเรื่องอะไรนอนมั่งดูสามคุณบอกเรื่องตรงนี้ไม่ได้ลองลงไหมรีบขึ้นมาทำไมเนี่ยใครขึ้นมาเนี่ยขอเวลาสักพักได้ไหมไม่ได้ลงไหมมันจะรีบขึ้นมาทำไมเนี่ยแบ็คไปเช่าดิแบ็คไหนเป็ดอ่ะนู่นน่ะไปแล้วอาหารไม่เช่าใครได้ว่ายน้ำไปขโมยมากี่เมตรวะเดี๋ยวดูก่อนไปนะฮะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหยาโอ้ยเหี้ยอีเลวโอ้ไอ้ต่อมันเป็นกล้องอันนี้กล้องโทรศัพท์ไม่ใช่มึงเห็นกล้องอันนี้ป่ะกล้องติดหัวพร้อมไหมครับเอาอย่างเอาเนี่ยจับดีได้นะอันนี้ไม่ถึงภาพเห็นไหมพอจะลงต้องค้างอ่ะสัญญาณไม่ได้อ๋อต้องลงไปกดด้วยไม่ได้ไอ้มาใกล้ๆดิแม็กเอาดิแม็กมาใกล้ๆถุงแกงอ่ะมัดเลยใส่กระเป๋าเกงให้แจ็คเลยไม่กดผิดมาแล้วมาใกล้ๆถูกมาตรงนี้ดิใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวกูไต่เสาให้ดำไปมันตัวพุงลอยกดสต็อปก่อนเดี๋ยวเกาะเสาตามไปมัวหรือว่ามันไม่เห็นลงไปแล้วอันนี้เมื่อกี้สัญญาณไฟมันขึ้นเป็นขีดค่าอันนี้หน่วยกู้ชีพนะครับลองนี้มันเรียบร้อยนะครับอันนี้
มาดิ ไม่ไป ไปว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ เป็นทำไมไปได้อะบ้าหรือเปล่าวะ แค่พากูมาเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นไปหรอกทำไมอ่ะข้างล่างดินเหนียวข้างๆอ่ะทรายใช่ถูกไม่มีกางเกงมาเปลี่ยนก็กูก็ไม่มีกางเกงก็ขึ้นรถอย่างนั้นอ่ะให้มันนี่เออเปลี่ยนที่บ้านไม่ถึงเหรอรู้ได้ไงไม่ถึงมึงวัดยังอ่ะตลับเมตรดิอ่ะมีกูคนเดียวดิเฮ้ยไปไก่ตีไปเอาง่ายเดี๋ยวโยนเหรียญบาทของคนนี้เงินแข่งกันให้1,000เอาดิไข่ขนาดนั้นเลยฮะให้1,000ไม่รู้เดี๋ยวกูโยนมึงนะกูหลับตาโยนเอาเพราะว่าไงกูหลับตาโยนด้วยฮะยังไงก็แกว่งอยู่อย่างนี้เหรียญเอาไปนี่ไม่ต้องพูดลงไปแม่ก็ดินก็แดกกันไปแล้วแบ็คได้ไงผมอ่ะ ดุยเย็นได้สัตว์ซื้อจมแล้วเฮ้ยอยู่ตรงนี้ด้วยจมแล้วด้วยเหรียญ50 ตังค์โอ้ไปดำไก่ดำเลยให้เลยเอาอะไรกันโอ้โหเหี้ยลง1,000นะเพื่อใกล้ๆนะใครจ่ายวะเนี่ยใครจ่ายก็พวกมันใหญ่กันเองไงไปดูไปเอาต้นนี้ก่อนพวกมันพศอะไรดูไม่มีบอกพวกมันจ่ายกันเองไงเก่งกูได้เนี่ยพวกมันจ่ายกันเองนะทำตำหนิแล้วพี่ยาน่ะพวกมันจ่ายกันเองไงได้ทำตำหนิไว้แล้วนี่มีขูดนะครับมีขูดนะครับพศอะไรพศผมไม่เกี่ยวอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวดูพศดูกูจะดูอยู่ดิมึงดูอะไรดูพศดิไงไอ้เลยครับ58เดี๋ยวดิ2558เขากล้องมาเลยสองกล้องด้วยดิมันคนละซองนั่นน่ะอ๋อไอ้เหี้ยไม่บอกเห็นไหมครับภาษา2535เลยลงหน่อยแบ่งเขากินอ่ะเห็นไหมเกี่ยวนะตามนั้นไว้ใครได้จ่ายกันเองนะครับจ่ายอะไรพี่ยันนั่นแหละจ่ายมาโยนก่อนดิโยนไปก่อน1ไม่มองพี่เห็นไหมอะไรไอ้แจ็คมึงไม่ลงอ่ะโอ้สื่อไก่ก็อยู่ลงเห็นอะไรเรามันก็เชือกมันก็โดดตามเดี๋ยวโดดตายอ่ะออกดินี่กูจะสั่งจมน้ำก่อนต้องอะไรไปทุกตัวมึงไม่ถ่ายกูอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะถ่ายโดดตามไปเลยไม่อย่าเพิ่งดิปล่อยให้มันลงน้ำก่อนกิ่งมาต้องไปหลอดนะหาเจอเรื่องของมึง